บังใจตอนที่9ในความมืดทันเผลอใจจะก้มจูบเฟื่องระดาเธอเองก็ไม่ได้ขัดขืนจนปากเกือบสัมผัสกันก็มีเสียงเคาะประตูห้องดังขึ้นทั้งสองผลักจากกันทันทีคุณทันอยู่ในห้องทำงานหรือเปล่าคะเสียงดวงใจร้องถามอยู่ครับป้าทันทำเสียงปกติดวงใจเปิดประตูเข้ามาพร้อมตะเกียงนีออนเล็กๆในมือ2 อันพอแสงไฟสว่างขึ้นในห้องดวงใจชะงักเมื่อเห็นเฟื่องระดาอ้าวคุณระดาก็อยู่ด้วยเหรอคะเฟื่องระดาท่าทางยังเขินทันเลยตอบแทนว่าเฟื่องระดาเอากาแฟเข้ามาให้ตนพอดีเฟื่องระดารีบขอให้ป้าดวงใจไปส่งตนที่ห้องหน่อยได้ไหมดวงใจรับคำส่งตะเกียงให้ทันอันหนึ่งแล้วถือตะเกียงอีกอันพาเฟื่องระดาออกไปทันมองตามเฟื่องระดาไปด้วยความสับสนในความรู้สึกของตนเองเฟื่องระดาเข้าห้องนอนแล้วยังรู้สึกสับสนนั่งอยู่บนเตียงครู่หนึ่งก็โทรหาการดาอ่านหนังสืออยู่เอะใจว่าทำไมเฟื่องระดาโทรมาตอนนี้รีบรับสายถามว่ามีอะไรหรือเปล่าเฟื่องระดาหน้าแดงก่ำพูดเสียงสั่นอย่างไม่อาจบังคับตนเองได้บอกการดาว่าตนเป็นอะไรไม่รู้อยู่ๆใจก็เต้นแรงมากตอนนี้มือเย็นไปหมดแล้วการดาถามว่าไม่สบายหรือเปล่าฉันไม่รู้แต่ว่าตอนเนี้ยใจมันเต้นเร็วมากเลยนะแกเหมือนมันจะหลุดออกมาจากอกเลยฉันเป็นอะไรอะแกการดาถามว่าไม่มีใครอยู่หรอจะไปหาหมอไหมไม่ต้องหรอกแกฉันไม่กล้าบอกใครเอางี้นะตอนเนี้ยแกพยายามหายใจลึกๆแล้วค่อยๆผ่อนหายใจออกมาช้าๆเฟื่องระดาทำตามครูหนึ่งบอกว่าดีขึ้นใจเริ่มเต้นเป็นปกติแล้วการดาถามว่าทำไมจู่ๆถึงได้เป็นทั้งที่ร่างกายก็แข็งแรงดีเฟื่องระดาบอกว่าตนก็ไม่รู้ฉันว่าแกรีบนอนพักผ่อนดีไหมถ้าพรุ่งนี้แกไม่ดีขึ้นแกต้องบอกฉันนะฉันจะพาแกไปหาหมอเองขอบใจแกมากนะวางสายแล้วเฟื่องระดาเอามือทาบหน้าอกพึมพำอย่างไม่เข้าใจตนเองตกลงนี่เราเป็นอะไรกันแน่เวลาเดียวกันทันเดินออกจากห้องโถงเจอเปี๊ยกกับสากำลังเดินออกจากห้องด้านในพอดีทำไมอยู่ๆไฟดับปกติถ้าการไฟฟ้าจะดับไฟเขาต้องแจ้งล่วงหน้าไม่ใช่หรอเปี๊ยกบอกว่าไม่ใช่การไฟฟ้าหรอกแต่มีคนดึงคัทเอาท์ลงทันแปลกใจถามว่าอยู่ๆใครจะไปดึงคัทเอาท์ลงระบบไฟในบ้านเรามีปัญหาอะไรหรือเปล่าสาก็ว่าอย่างนั้นล่ะค่ะเพราะเมื่อกี้คุณไทยเช็คคัทเอาท์อยู่ก็บอกว่าคัทเอาท์ไม่มีปัญหาอะไรแล้วทำไมอยู่ๆพอพี่เปี๊ยกไปดูคัทเอาท์มันถึงสับสวิตช์ลงมาได้ล่ะถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้ผมจะตามช่างไฟฟ้ามาดูให้นะครับคุณทันไม่ต้องแล้วล่ะระบบไฟบ้านเราไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกฉันรู้สาเหตุแล้วเปี๊ยกกับสาไปนอนเถอะบอกเปี๊ยกกับสาแล้วทันมองไปชั้นบนอย่างรู้ทันว่าไฟดับเป็นฝีมือใครพอนึกรู้ว่าเป็นฝีมือใครทันก็ไปหาไทยที่ห้องนอนพอเห็นหน้าทันไทยที่นั่งอยู่บนเตียงก็หัวเราะนายนี่มันเหลือเกินนะเล่นอะไรเป็นเด็กไปได้ทันสายหน้าพูดอย่างอ่อนใจผมไม่ได้เล่นนะครับผมตั้งใจทำจริงๆถ้าผมไม่ช่วยชงเมื่อไหร่ผมจะได้หลานเพิ่มล่ะครับฉันจะบอกนายอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้ายนะว่าที่ฉันแต่งงานกับเฟื่องระดาก็เพราะต้องการปกป้องเขาจากคุณสร้อยทองถ้าเฟื่องระดาบรรลุนิติภาวะเมื่อไหร่เขาก็จะมีอิสระทำตามใจตนเองการแต่งงานครั้งนี้มันเป็นการแต่งงานแค่ในนามทะเบียนก็ไม่ได้จดคนที่รู้ก็มีแค่คนในครอบครัวเราผมถามพี่จริงๆพี่ไม่เคยหวั่นไหวบ้างเลยเหรอตอนที่ไฟดับพี่อยู่กัน2 ต่อ 2ในห้องมืดๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยจริงๆหรอครับทันไม่ทันตั้งตัวได้แต่นิ่งกับการรุกอย่างตรงไปตรงมาของไทยถึงพี่จะไม่ตอบแต่สัญชาตญาณตำรวจของผมก็พอจะรู้ว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆใช่ไหมครับไม่ว่าจะยังไงเรื่องฉันกับเฟื่องระดามันก็ไม่มีทางเป็นไปอย่างที่นายต้องการได้หรอกฉันกับเขาอายุห่างกันมากและที่สำคัญเฟื่องระดาไม่เคยชอบฉันเลยเขาเกลียดฉันด้วยซ้ำที่ทำให้พ่อเขาต้องตายถ้านายทำอะไรแบบนี้อีกฉันเตะนายแน่ทันพูดหน้านิ่งแล้วเดินออกไปเลยไถมองพี่ชายตนเองอย่างอ่อนใจ เมื่อกลับถึงห้องนอนแม้เฟื่องระดาจะโทรคุยกับการดาแล้วแต่ก็ยังไม่อาจข่มตาหลับได้ยิ่งนึกถึงวินาทีก่อนที่ดวงใจจะมาเคาะประตูก็ยิ่งร้อนเผาไปทั้งตัวบ่นตัวเองเบาๆเขินๆบ้าชะมัด
เป็นอะไรไปเนี่ยทำไมเราไม่ขัดขืนแถมยังไปเคลิ้มอีกโอ๊ยอยากจะบ้าตายบ่นโมโหตนเองแล้วลุกไปที่ระเบียงมองไปที่สนามเห็นทันยืนกอดอกอย่างครุ่นคิดทันใดทันหันกลับมาเห็นเฟื่องระดาที่ระเบียงต่างมองกันนิ่งอึ้งเฟื่องระดารีบเข้าห้องไปทันทีทันยืนนิ่งอยู่อึดใจแล้วเดินเข้าตึกครูหนึ่งก็เปิดประตูเข้ามาที่ห้องนอนเฟื่องระดารีบหลับตานิ่งเหมือนนอนหลับทันเดินเข้ามาที่เตียงหยุดมองอย่างรู้ทันยิ้มเอ็นดูถามเบาๆเธอหลับแล้วเหรอเฟื่องระดาเผลอตอบค่ะทันขำหัวเราะเบาๆเฟื่องระดารู้ตัวว่าพลาดลุกขึ้นแก้เกี้ยวเก้อเก้อก็ฉันกำลังจะหลับอยู่แล้วคุณมาเรียกทำไมเราคุยกันหน่อยได้ไหมเฟื่องระดาถามว่าจะคุยอะไรคือฉันอยากจะบอกว่าฉันขอโทษฉันไม่อยากให้เธอกลัวฉันอยากให้เธอรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ที่นี่เธอไม่พอใจอะไรฉันหรือเปล่าไม่ค่ะฉันง่วงแล้วพอทันพยักหน้าเฟื่องระดาล้มตัวลงนอนหันหลังห่มผ้าทันเดินไปเปิดประตูกลางออกไปห้องทำงานเฟื่องระดาหันกลับมองประตูกลางที่ปิดสนิทแล้วถอนใจเฮือกใหญ่คลุมโปงทันทีฝ่ายทันกลับมาที่ห้องทำงานนั่งที่เก้าอี้นอนมองไปที่ประตูกลางบ่นตนเองทำอะไรไม่ยั้งคิดเกือบเสียผู้ใหญ่แล้วไหมล่ะนายทันคิดแล้วลุกขึ้นไปนั่งที่โต๊ะทำงานเปิดโน้ตบุ๊กแต่ใจว้าวุ่นไม่มีสมาธิจึงปิดโน้ตบุ๊กเดินกลับมานอนก่ายหน้าผากที่เก้าอี้การดาเป็นห่วงเฟื่องระดาลุกขึ้นจึงมาหาแต่เช้าเจอทันที่เพิ่งส่งลูกแก้วขึ้นรถไปโรงเรียนจึงถามอย่างร้อนใจว่าระดาเป็นอย่างไรบ้างทันงงบอกว่าเขาก็สบายดีนี่การดาบอกว่าระดาคงเกรงใจเขาเลยไม่ยอมบอกแล้วว่าเมื่อคืนระดาโทรหาตนตอนดึกบอกว่าไม่สบายมากใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมาจากอกเลยทันแปลกใจถามว่าโทรไปตอนไหนพอการดาบอกว่าตอน3 ทุ่มกว่าเกือบ4 ทุ่มทันพึมพำว่าหลังจากที่ไฟดับการดาได้ยินไม่ถนัดถามว่าคุณทันว่าอะไรนะทันรู้สึกตัวบอกว่าไม่มีอะไรขอให้การดาเล่าละเอียดให้ฟังได้ไหมว่าเฟื่องระดาพูดยังไงบ้างพอการดามองหน้าก็บอกแก้เกี้ยวว่าฉันอยากรู้ว่าอาการเขาเป็นยังไงจะได้พาไปหาหมอได้ถูกด้วยความเป็นห่วงเพื่อนการดาเล่าให้ทันฟังอย่างละเอียดทันฟังอย่างตั้งใจมากเมื่อเจอเฟื่องระดาการดาบอกว่าตนเจอทันและเล่าอาการของเธอให้ฟังอย่างละเอียดแล้วเฟื่องระดาตกใจโวยวายว่านี่แกบอกเขาหมดเลยเหรอทำไมล่ะเขาจะได้รู้ว่าแกไม่สบายจะได้พาแกไปหาหมอได้ถูกโรคไงเฟื่องระดายังโวยวายไม่เลิกการดาถามว่าตนพูดอะไรผิดตรงไหนเหรอตนเล่าอาการตามที่ระดาเล่าทุกอย่างเฟื่องระดาถามว่าพอฟังแล้วเขาว่ายังไงบ้างก็ไม่ว่าอะไรแต่เขาซักชั้นละเอียดยิบเลยล่ะดูท่าทางเขาเป็นห่วงแกมากนะอยากจะบ้าตายตกลงนี่แกเป็นอะไรแน่การดาสงสัยเฟื่องระดาเอาแต่พร่ำบ่นว่าอยากจะบ้าตายการดายิ่งสงสัยถามจริงจังตกลงนี่แกเป็นอะไรกันแน่เฟื่องระดาตัดสินใจเล่าเหตุการณ์ตอนไฟดับเมื่อคืนให้การดาฟังการดาเปลี่ยนจากความเป็นห่วงมาเป็นฟังอย่างตื่นเต้นพอเฟื่องระดาเล่าจบก็หัวเราะขำไม่หยุดจนเฟื่องระดาฉุนถามว่าจะขำอีกนานไหมฉันว่าแกไม่ได้เกลียดคุณทันเขาหรอกอาการที่พออยู่ใกล้เขาแล้วใจเต้นแรงหน้าแดงเก้อเขินแถมไม่มีการปัดป้องเวลาเขามาใกล้ชิดแบบนั้นน่ะแสดงว่าแกกำลังมีใจให้เขาแล้วระดาบ้าดิไม่มีทางเฟื่องระดาเสียงแข็งแต่หน้าเขินการดาว่างั้นก็บอกมาว่าเป็นอะไรก็ถ้าฉันรู้ฉันจะโทรไปถามแกไหมแล้วแกก็ดันไปบอกเขาหมดเลยโอ๊ยป่านเนี้ยเขาคงหัวเราะเยาะฉันแน่ๆเขาจะหัวเราะแกได้ยังไงในเมื่อเขาก็รู้สึกเหมือนแกเฟื่องระดาชะงักมองหน้าการดาเขม็งการดาพยักหน้าพูดจริงจังคุณทันเขารักแกเฟื่องระดาอึ้งงันไปอย่างไม่อยากเชื่อฝ่ายทันเมื่อฟังการดาเล่าแล้วเมื่อไปที่ห้องทำงานนั่งโต๊ะทำงานแต่ไม่มีสมาธินั่งคิดเรื่องที่การดาเล่าแล้วยิ้มอย่างมีความสุขยิ่งคิดถึงเหตุการณ์ตอนไฟดับก็ถึงกับหน้าแดงจนเลขาที่เอาสรุปรายงานการประชุมเมื่อวานมาให้เซ็นทักว่าหน้าแดงไม่สบายหรือเปล่าตนจะเอายามาให้ไม่ต้องผมมียาติดตัวมาคุณไปทำงานเถอะขอบคุณมาก
เลขาออกไปแล้วทันยิ้มเขินที่ตนเองเผลอแสดงออกมา พอรู้ตัวก็ดึงสติกลับมาทำงานอย่างมีสมาธิ หลังจากคุยกับการดาแล้วเฟื่องระดาเดินไปนั่งในสวนคิดถึงคำพูดของการดา เชื่อฉันดิที่คุณทันเขาแต่งงานกับแกไม่ใช่เพราะเขาอยากให้แกเอาตัวใช้หนี้อย่างที่แกคิดแต่เพราะเขารักแกแล้วแกก็กำลังตกหลุมรักเขาโดยไม่รู้ตัวเหมือนกันคิดแล้วเผลอยิ้มออกมาพลิบตาเดียวก็สายหน้าอย่างไม่อยากเชื่อขณะความคิดกำลังสับสนนั่นเองเสียงโทรศัพท์มือถือที่เอามาด้วยก็ดังขึ้นเธอมองเบอร์ที่ไม่คุ้นอย่างสงสัยแต่ก็รับสายเป็นสายจากมนทิราเมื่อไปเจอกันที่ร้านกาแฟมนทิราขอบใจที่เธอออกมาพบตนคุณมีเรื่องอะไรคะท่าทางคงจะเป็นความลับมากถึงต้องให้ฉันออกมาพบคุณนอกบ้านความจริงฉันคิดอยู่นานนะว่าจะพูดเรื่องนี้กับเธอดีไหมแต่มาคิดดูอีกทีถ้าปล่อยนานไปเธอเองก็อาจจะเข้าใจผิดซึ่งมันไม่เป็นผลดีกับเธอเลยมนทิลาทำหน้าหนักใจอย่างคนหน้าเนื้อใจเสือเฟื่องระดาตัดบทว่าพูดออกมาตรงๆได้เลยตนรอฟังอยู่มนทิลาแอบมองนึกหมั่นไส้นางเด็กเมื่อวันซืนมั่นมากนักนะคงคิดว่าทันรักแกใช่ไหมเดี๋ยวจะพูดไม่ออกและพูดน้ำเสียงปกติว่าดีถ้าอย่างนั้นฉันก็จะพูดตรงๆมนทิลาเหลือบมองหน้าเฟื่องระดาก่อนพูดด้วยน้ำเสียงเก็บความเจ็บปวดว่าฉันก็ไม่รู้นะทันมีเหตุผลอะไรที่รีบแต่งงานกับเธอเงียบๆทั้งที่ฉันกับเขาวางแผนว่าจะแต่งงานกันเห็นเฟื่องระดาหน้าเผือดก็สะใจอึดใจเดียวเฟื่องระดาก็ถามด้วยน้ำเสียงราบเรียบว่าคุณมาบอกฉันทำไมถ้าคุณอยากรู้คุณก็ควรไปถามคุณทันถ้าฉันอยากรู้ฉันก็คงถามทันไปแล้วฉันเคารพในการตัดสินใจของเขาฉันเชื่อว่าเขาไม่ได้แต่งงานกับเธอเพราะความรักแน่นอนก็แล้วถ้าเกิดเขารักฉันขึ้นมาคุณจะทำยังไงคะไม่มีทางเป็นไปได้หรอกนะเฟื่องระดานี่ก็คืออีกเหตุผลหนึ่งที่ฉันต้องมาคุยกับเธอก็เพราะไม่อยากให้เธอมโนไปเองความเป็นสุภาพบุรุษของทันอาจทำให้เธอเข้าใจผิดคิดว่าเขาชอบเธอและเธอก็เลยไม่ยอมไปจากเขาทั้งที่เธอเองก็ไม่ได้รักทันแต่เธอตั้งใจมาปอกลอกเขาคุณดูถูกฉันมากไปแล้วเฟื่องระดาเลือดขึ้นหน้าใช่ฉันดูเธอกับแม่เลี้ยงเธอไม่ผิดหรอกฉันได้ยินทุกคำที่แม่เลี้ยงเธอเสี้ยมสอนเธอวันก่อนแต่ถ้าเธอยังไม่เชื่อว่าทันเขาไม่ได้แต่งงานกับเธอเพราะความรักแล้วก็ฉันมีอะไรจะให้เธอฟังเฟื่องระดาชะงักมนทิลาหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเปิดคลิปเสียงด้วยท่าทีของผู้ชนะคุณรักเด็กคนนั้นเหรอคะผมไม่ได้รักเฟื่องระดาครับแต่ผมมีเหตุผลส่วนตัวที่คงจะบอกไม่ได้เฟื่องระดาหน้าเสียคิดไม่ถึงเพราะนั่นเป็นเสียงของมนทิลากับทันชัดๆมนทิลามองแล้วยิ้มสะใจตกเย็นลูกแก้วกลับจากโรงเรียนก็วิ่งมาหาเฟื่องระดาบอกว่าวันนี้คุณพ่อไปรับและแวะซื้อของกลับมาฝากพี่ระดาด้วยทันตามลูกแก้วมาพูดอ่อนโยนว่าเห็นอากาศร้อนๆเลยซื้อไอศครีมมาฝากถามว่าเธอชอบไอศครีมไม่ใช่หรอขณะนั้นเองสาเดินตามมาบอกลูกแก้วว่าพี่สาตักไอศครีมใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วลูกแก้วดีใจชวนพี่ระดาไปกินไอศครีมกันลูกแก้วไปทานก่อนเลยค่ะพี่ระดาไม่ชอบทานไอติมค่ะอ้าวเหรอคะลูกแก้วเหวอแล้วเดินไปกับสาเฟื่องระดาเดินผ่านทันหน้านิ่งเขาถามว่าปกติเธอชอบทานไอศครีมไม่ใช่เหรอฉันไม่ชอบคุณคงเข้าใจอะไรผิดไปแล้วล่ะค่ะเฟื่องระดาหยุดจ้องหน้าทันด้วยแววตาเฉยเมยหมางเมินแล้วรีบเดินขึ้นตึกทันมองตามอย่างสงสัยในท่าทีที่เปลี่ยนไปของเธอพอเข้าห้องนอนความอดกลั้นก็พังทลายเฟื่องระดาน้ำตาไหลออกมาเงียบๆแต่เพียงครู่เดียวก็ดึงสติกลับมาเตือนตนเองว่าบ้าไปแล้วเฟื่องระดาจะร้องไห้ทำไมเนี่ยคิดได้แล้วลุกขึ้นยืนเรียกความเข้มแข็งกลับคืนมาแล้วเดินออกจากห้องไปอย่างมั่นใจเฟื่องระดาลงมาจะสอนการบ้านให้ลูกแก้วดวงใจบอกว่าลูกแก้วนอนอยู่พูดขำแกมเอ็นดูว่าสงสัยซนมากเลยเพลียพอดีสาถือถาดใส่ของว่างมาถามดวงใจว่าคุณทันกับคุณมนอยู่ไหนดวงใจบอกว่าอยู่ที่สวนหลังบ้านแล้วบอกเฟื่องระดาว่าพอดีคุณมนมานะคะเลยไปทานของว่างกันที่นั่นอ๋อค่ะพอดวงใจเดินเลี่ยงไปเฟื่องระดาจะกลับขึ้นข้างบนแต่แล้วก็เปลี่ยนใจเดินไปทางสวนหลังบ้านที่สวนหลังบ้านเฟื่องระดาเห็นทันกับมนทิลาคุยหัวเราะกันอย่างร่าเริงมีความสุขก็ชะงัก
มุนทิลาเหลือบเห็นเฟื้องระดาก็ยิ้มเจ้าเล่ห์ทำเป็นร้องตกใจทันถามว่ามีอะไรเหรอเธอบอกว่าเหมือนมีอะไรเข้าตาขอให้เขาช่วยดูให้ทันพาซื่อรีบชะโงกหน้าเข้าไปดูใกล้ๆบอกว่าไม่เห็นมีอะไรเธออ้อนว่ายังรู้สึกเจ็บๆอยู่ทันบอกให้หลับตาสักครู่แล้วค่อยๆลืมตาขึ้นอีกทีมนทิลาทำตามพอลืมตาขึ้นอีกทีก็ทำท่าดีใจบอกว่าหายแล้วทั้งสองจึงนั่งทานของว่างและคุยเล่นกันต่อต่างดูแลตักของว่างให้กันอย่างเอาอกเอาใจมนทิลายิ้มหวานชอร้อทันให้เฟื่องระดาบาดตาบาดใจเฟื่องระดายืนอึ้งอึดใจเดียวก็หลบออกไปมนทิลาแอบมองอย่างสะใจและทำทีขอไปห้องน้ำรีบลุกไปมนทิลาไปที่ข้างตึกเห็นเฟื่องระดายืนนิ่งอย่างน้อยใจท่าทีของทันก็เข้าไปพูดจาข้างหลังถ้าฉันเป็นเธอฉันจะไปซะเฟื่องระดาสะดุ้งแต่พอหันไปเห็นมนทิราก็พูดอย่างไม่แยแสว่าตนไม่อยากมาอยู่ที่นี่มาแต่งงานกับคุณทันพูดย้ำชัดๆว่ายิ่งถ้ารู้มาก่อนว่าคุณกับคุณทันรักกันฉันก็ยิ่งไม่มีทางแต่งงานกับเขาแน่มนทิราทำเป็นพูดว่าตนเชื่อเพราะเธอยังเด็กอาจถูกผู้ใหญ่ที่ไม่มีความคิดชักจูงทำในสิ่งที่ผิดเสียมว่าแม่เลี้ยงเธอดูท่าก็รู้แล้วว่าเป็นคนแบบไหนเฟื่องระดาฉุนกึกปรามว่าคุณจะว่าฉันยังไงก็ได้แต่อย่ามาว่าน้าสร้อยน้าสร้อยเป็นคนดีคนดีเหรอฉันได้ยินที่เขาเสี้ยมสอนเธอให้กอบโกยเงินทองของทันหมดแล้วแต่ไม่ต้องห่วงนะฉันไม่ได้บอกทันเพราะฉันรู้ว่าเธอไม่เกี่ยวฉันถึงให้โอกาสเธอเดินออกไปจากทันดีๆไงฉันดีกับเธอขนาดเนี้ยมาคราวหน้าฉันคงไม่เห็นเธอที่บ้านนี้อีกนะพูดจบก็เดินไปเลยทิ้งให้เฟื่องระดายืนอึ้งอยู่ตรงนั้นเมื่อกลับไปที่สวนหลังบ้านทันติงว่าไปห้องน้ำนานจังเธอบอกว่าพอดีมีโทรศัพท์เข้ามาเลยคุยกันทันชวนอยู่ทานข้าวเย็นด้วยกันเธอบอกว่าอยากอยู่พบลูกแก้วแต่พอดีวันนี้คงไม่ได้เพราะรถเสียเอาไปซ่อมต้องรีบไปเอาเดี๋ยวอู่เขาจะปิดเสียก่อนทันอาสาไปส่งเธอทำเป็นเกรงใจบอกว่าตนไปแท็กซี่ได้เขาจะได้อยู่กับลูกแก้วพอทันบอกว่าไม่เป็นไรลูกแก้วยังไม่ตื่นเธอก็รีบขอบคุณชวนรีบไปกันเถอะว่าแล้วรีบคลอเคลียร์กันไปเฟื่องระดายืนมองอยู่ที่สนามข้างตึกเห็นมนทิรากับทันขึ้นรถออกไปกันอย่างสนิทสนมก็น่าเสียนึกถึงคำพูดของมนทิราทันทีถ้าฉันเป็นเธอฉันจะไปซะเฟื่องระดาถอนใจอย่างสับสนคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงดีสิริโสภานัดกายไปคุยกันในผับขณะที่นักเที่ยวเต้นกันอย่างสุดเหวี่ยงท่ามกลางเสียงเพลงอึกระทึกการคุยกันของกายกับสิริโสภากลับเครียดกายต่อว่าเธออย่างรับไม่ได้ว่าคุณทำกับผมแบบนี้ได้ยังไงคุณเข้ามาหาผมเองแล้วอยู่ๆก็มาขอให้ห่างกันคุณให้ความหวังผมแล้วก็จะเทไปดื้อๆแบบนี้เหรอสิริโสภาพยายามใจเย็นยอมรับผิดและขอโทษกายบอกว่าพูดง่ายๆแต่เข้าใจยากเธอบอกว่าอาจจะยากแต่ผ่านเวลาไปเขาก็จะลืมตนได้เรียกพนักงานมาเช็คบิลแล้วลุกไปเข้าห้องน้ำเลยกายมองตามพึมพำความจริงผมชอบคุณมากกว่าผู้หญิงคนอื่นๆที่เคยผ่านมาคุณไม่น่าบังคับให้ผมต้องทำแบบนี้เลยนะกายหยิบแก้วเหล้าของเธอขึ้นมามองยิ้มร้ายพอกลับจากห้องน้ำเธอถามว่าเช็คบิลหรือยังกายพยักหน้ามองสิริโสภาอย่างยังทำใจไม่ได้เธอถอนใจบอกว่าอย่าทำแบบนี้เลยตอนเราคบกันเราก็ตกลงกันแล้วว่าจะไม่มีอะไรผูกมัดกันไม่ใช่หรอผมเข้าใจแต่จะให้ผมลืมคุณง่ายๆมันคงทำไม่ได้คุณสัญญาได้ไหมถ้าคุณมีปัญหากับเขาอีกคุณจะนึกถึงผมคนแรกสิริโสภาอึ้งบอกว่าไม่นึกว่าเขาจะเครซี่ตนขนาดนี้กายขอชนแก้วครั้งสุดท้ายได้ไหมเธอพยักหน้าหยิบแก้วเหล้าขึ้นมาชนแล้วต่างคนต่างดื่มกายมองเธอดื่มแล้วยิ้มอย่างสมใจสิริโสภาถูกกายวางยาและตกเป็นของเขาในคืนนั้นเอง